สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้นครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายคลิปนี้ครับเป็นคลิปต่อเนื่องมหาเฮงต่อเนื่องวิ่งล่างนะครับเราจะมาชมกันนะครับคลิปนี้อันนี้งวดที่ผ่านมาครับงวดที่2ครับไม่ใช่วันที่1นะครับนั้นผมเขียนผิดตอนช่วงแรกๆนี่นะครับมหาเฮงเลขวิ่งเห็นนะครับต่อเนื่องนะครับตอนนั้นสถิติเป็นสูตรต่อเนื่อง6 บวก 7นะครับตอนนี้ก็เป็น3ดาวนะครับ6 บวก 7 บวก 8สถิติ8งวดครับโอเคนะครับเราใช้สูตรยังไงเรามาดูครับงวดที่ผ่านมาเราใช้หลัก10บวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 ครั้งผลรวมไปบวก2ที่เราได้เป็น3 3เป็น6บวก2เป็น8บวก2เป็น10 10ได้บวก2เป็น12ได้เป็นเลข2ผลการออก25ครับเลข2ตัวนี้ครับเข้ามาตำแหน่ง10ล่างนี่แหละครับวิ่งล่างที่เข้ามางวดที่ผ่านมาเดี๋ยวมาคำนวณต่อเนื่องกันครับในงวดนี้16พฤษภาคมบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชมครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นเดิมตัวนี้นะครับย้อนไปดูนะครับที่เราคำนวณกันนะครับสูตรต่อเนื่องตอนนั้นยังเพิ่งมาใหม่เป็น1ดาวอยู่เลยครับทบทวนใหม่ทบทวนอีกครั้งนึงครับเพื่อประกอบในการตัดสินใจนะครับเราคำนวณได้งวดวันที่17มกรานะครับคำนวณได้เลข6ออก65 6เข้า10ล่างครับต่อมาคำนวณได้เลข0ออก04ครับ0เข้า10ล่างคำนวณได้เลข6ครับออก5 6 6เข้าหน่วยล่างคำนวณได้เลข6ครับ6เข้าออก65 6เข้า10ล่างแล้วก็คำนวณได้6เหมือนเดิมครับ6ออก64 6เข้า10ล่าง1เมษายนคำนวณได้เลข2ครับออก52 2เข้าหน่วยล่างแล้วก็เลข2มา3งวดซ้อนเลยนะครับเลขล่างแล้วก็คำนวณได้เลข2ออก23ครับ2เข้า10ล่างงวดที่ผ่านมาล่าสุดคำนวณได้เลข2เหมือนเดิมครับออก25 2เข้า10ล่างมาดูงวดนี้ครับ16พฤษภาคมหลัก10บวกกัน2ครั้งคือ2บวก2บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 2ครั้งคือ6บวก6ผลรวมตัวนี้คือ16บวก2ที่เป็น18ได้เลข8ครับโอเคนะครับได้ผลลัพธ์ล่าสุดแล้วครับสำหรับมหาเฮงวิ่งล่างนะครับรอผล16พฤษภาคมนะครับที่จะถึงได้เป็นเลข8ครับก็ฝากไว้ตัวนี้ครับอย่าลืมนะครับท้ายนี้สำหรับมหาเฮงวิ่งล่างก็เรียบร้อยครับโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาครับในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางในช่วยในการตัดสินใจเท่านั้นครับเกี่ยวกับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ